Perfect. Perfect. ฮัลโหลวันนี้นะคะจะมาทำข้าวผัดกุนเชียงนะคะ ก็ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีกุนเชียงหั่นนะคะมีหอมเขียวมีหอมขาวแครอทนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศมีกระเทียมมีพริกสดนะคะถ้าใครชอบสไปซี่นะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแล้วก็มีมะนาวมีพริกไทยน้ำตาลนะคะน้ำปลาซอสเห็ดหอมนะคะแล้วก็อันนี้คือถ้าเกิดอันนี้สูตรพันก็คือว่าพันชอบใส่ซอสพริกศรีราชาไปด้วยนะคะแล้วก็มีพริกป่นแล้วก็มีไข่นะคะมีข้าวขิงแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะโอเคค่ะก็ขั้นแรกนะคะก็ทำทอดกุนเชียงก่อนนะก็รอให้กระทะร้อนก่อนนะแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะคะเพราะว่าในกุนเชียงมันก็จะมีไขมันอยู่แล้วนะแบบนี้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบกรอบนะคะก็ชอบกรอบหรือชอบนุ่มก็คือเราก็เลือกได้เลยนะว่าจะทอดนานทอดกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลโอเคก็ถ้าเสร็จแล้วนะคะทอดเสร็จแล้วก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้นะก็ทิ้งไว้นะโอเคค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นกระเทียมหั่นแบบนี้นะใส่ลงไปเลยแล้วก็ของพันนะคะส่วนตัวก็คือจะชอบใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะต้องใส่พริกสดไปด้วยข้าวผัดอันนี้สามารถกินได้ประมาณ2 ถึง 3 คนนะคะเพราะว่าพันผัดทีเดียวนะเราก็ตีไข่ก่อนนะคะเพราะว่าพันไม่ชอบกินไข่ขาวไม่รู้สึกว่าถ้าตีก่อนลงไปแล้วมันก็จะแบบเหมือนเนื้อมันจะน่ากินกว่าใส่ลงไปนะแล้วก็ไฟอ่อนค่ะแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะก็ใส่ผักลงไปค่ะใส่แครอทก่อนนะโอเคค่ะแล้วก็พอสักพักหนึ่งนะใส่ข้าวลงไปแล้วใช่ไหมก็ใส่
มะเขือเทศค่ะแล้วก็ใส่หอมลงไปแบบนี้มันก็ใส่มะนาวด้วยนะบีบลงไปแบบนี้แล้วเราก็ใส่ไปก่อนแบบสักสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยใส่มะนาวไปก่อนสองชิ้นแล้วก็คนก่อนนะเสร็จปุ๊บของพันน่ะก็จะแอดเราก็ใส่กุ้งเชียงเข้าไปนะคะที่เราเตรียมไว้นะก็ใส่กันเลยโอเคเสร็จแล้วก็มาปรุงรสนะเราก็เบาไฟก่อนก็ได้แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะน้ำตาลค่ะชอบหวานก็ใส่หวานจ้าเราก็ใส่ไปทมๆไปก่อนกลิ่นฉุนมากก็ใส่ซอสอันนี้เขย่าก่อนไม่รู้จำเป็นจะต้องเขย่าไหมแต่ว่าเขย่าแล้วก็โรยไปเลยชอบเผ็ดก็ใส่แต่ว่าน้องชอบนะจ๊ะน้ำปลาจ้าโอเค and then นี่นะคะซอสเห็ดหอมก็ใส่เข้าไปเลยแล้วเพื่อความเผ็ดนะคะก็ใส่พริกลงไปด้วยเพราะว่าพันชอบข้าวผัดเผ็ดชอบกินข้าวผัดเด็กแต่ว่าข้าวผัดที่เผ็ดงงไปโอเคเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาตินะคะว่าชอบหรือยังโอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะอันนี้คือข้าวผัดกุนเชียงนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะใครมีคำถามเลยนะคะก็ถามมาได้นะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอที่พันทำค่ะบ๊ายบาย Of course, you must be scared. Is that good?